สลามอะลัยกุมและสวัสดีครับในคลิปนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหนี้สินนะครับเราจะมาดูว่าในอิสลามเนี่ยหนี้สินเนี่ยศาสนาเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้ว่าอย่างไรกันบ้างหลังจากเรียนจบบทนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้เรียนจะมีความเข้าใจในมุมมองการเป็นหนี้ที่ถูกต้องตามหลักอิสลามเราจะมีทักษะในการจัดการหนี้ได้อย่างถูกต้องตามหลักศาสนาถ้าถามว่าหนี้เกี่ยวข้องกับความรู้ทางการเงินอย่างไรมีงานวิจัยหลายชิ้นเลยที่ชี้ให้เห็นว่าคนที่ขาดความรู้ทางการเงินมักจะไปกู้เงินมาแล้วบริหารไม่ได้และมีแนวโน้มที่จะนำเงินที่ได้ไปใช้อย่างผิดวัตถุประสงค์ซึ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาหนี้เสียตามมาในทัศนะอิสลามเมื่อใดก็ตามที่เกิดการเป็นหนี้ขึ้นผู้ที่เป็นหนี้มีความจำเป็นหรือวาญิบที่จะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อชำระมันแก่เจ้าหนี้ดังนั้นก่อนที่มุสลิมจะไปเป็นหนี้มุสลิมควรศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ดีเราจะต้องตอบตัวเองว่าหนี้ที่เราจะมีนั้นเป็นหนี้ที่ดีกับตัวเราหรือว่าเป็นหนี้ที่ไม่ดีกับตัวเรานะครับหนี้ที่ดีก็คือหนี้ที่จะทำให้ชีวิตหรือธุรกิจของเราดีขึ้นนะฮะโดยไม่กระทบกับการใช้จ่ายหลักของเราหนี้ประเภทนี้ก็เช่นหนี้เพื่อที่ซื้อที่อยู่อาศัยที่จะช่วยให้เราและครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหนี้รถยนต์นะฮะที่จะสามารถใช้เพื่อไปประกอบอาชีพหรือว่าหนี้ที่เราจะไปสามารถธุรกิจสามารถไปซื้อเครื่องจักรเพื่อเพิ่มผลิตภาพให้กับธุรกิจของเราเป็นต้นส่วนหนี้ที่ไม่ดีก็คือหนี้ที่สร้างภาระมากกว่าการเป็นประโยชน์นะครับหนี้ประเภทนี้มักจะเกิดจากเป็นหนี้ที่เกิดจากค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นหรือเป็นหนี้เพื่อไปใช้นำไปใช้ในการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงสำหรับประเภทของหนี้ในอิสลามนะครับสามารถแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆดังนี้นะครับ1ก็คือหนี้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนทางการเงินหลักคำสอนของศาสนาอิสลามอนุญาตให้ผู้ที่มีความเดือดร้อนสามารถกู้ยืมเงินจากคนใกล้ชิดหรือว่าสถาบันการเงินภายใต้หลักการกอดุลฮัสซันนะครับภายใต้หลักการนี้ผู้ยืมจะต้องชำระเงินคืนนะครับในอัตราที่เท่ากับจำนวนเงินที่ยืมมากล่าวอีกนัยยะหนึ่งก็คือจะเป็นหนี้ที่ปลอดดอกเบี้ย 100% นั่นเองนะครับ2หนี้ที่เกิดขึ้นจากธุรกรรมการค้าอย่างที่ผมได้เกริ่นไปถ้าเป็นหนี้ที่ดีศาสนาอิสลามก็อนุญาตให้มุสลิมสามารถเข้าไปรับการสนับสนุนทางการเงินจากสถาบันการเงินอิสลามได้นะครับเราจะมาดูกันว่าสถาบันการเงินอิสลามมีการใช้ธุรกรรมใดบ้างนะครับที่จะสามารถตอบโจทย์การเงินส่วนบุคคลธุรกรรมแรกนะครับซึ่งเป็นธุรกรรมหลักของธนาคารอิสลามก็คือมูรอบะฮะนะครับหรือการขายแบบบวกกำไรภายใต้ธุรกรรมนี้ลูกค้าจะเข้ามาติดต่อกับธนาคารเพื่อขอรับการสนับสนุนทางการเงินนะครับเพื่อไปซื้อทรัพย์สินต่างๆเช่นบ้านหรือเครื่องจักรเป็นต้นสมมุติว่าลูกค้าต้องการซื้อบ้าน1 หลังนะครับที่ราคา1 ล้านบาทธนาคารก็จะนำเงินของธนาคารเนี่ยไปให้ลูกค้าซื้อบ้านหลังดังกล่าวมาหลังจากนั้นธนาคารก็จะมีการบวกกำไรครับเช่นอาจจะ 10% นะครับธนาคารอาจจะขายให้ลูกค้าในราคา1,100,000 บาทแล้วก็ให้ลูกค้าชำระเงินแบบผ่อนธุรกรรมที่2ก็คืออิจาเราะห์วะอิกตินานะครับหรือว่าการเช่าซื้อซึ่งเป็นการเช่าที่มีเงื่อนไขว่าผู้เช่าสามารถซื้อสินทรัพย์นั้นได้เมื่อสิ้นสุดระยะเวลาเช่าโดยมีการกำหนดราคาค่าเช่าและราคาซื้อขายล่วงหน้าสถาบันการเงินอิสลามมักจะใช้ธุรกรรมนี้ปล่อยสินเชื่อที่เกี่ยวข้องกับยานพาหนะธุรกรรมต่อมาคือตะวัดรุกนะครับซึ่งเป็นธุรกรรมที่ช่วยให้ลูกค้าของสถาบันการเงินอิสลามสามารถเข้าถึงสินเชื่อเงินสดแบบอเนกประสงค์นะครับโดยธุรกรรมนี้จะมีความเกี่ยวข้องกับ3ฝ่ายนะครับได้แก่ลูกค้าสถาบันการเงินอิสลามแล้วก็ผู้รับซื้อสินค้าการดำเนินการของธุรกรรมนี้ครับขั้นตอนแรกก็คือการซื้อสินค้าโดยลูกค้าที่ต้องการเงินสดจะซื้อสินค้าจากสถาบันการเงินโดยชำระค่าสินค้าเป็นงวดนะครับหรือผ่อนเป็นเงินผ่อนนะครับภายในระยะเวลาที่กำหนดหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อลูกค้าได้รับสินค้าจากธนาคารแล้วลูกค้าก็จะขายสินค้านั้นต่อให้กับบุคคลที่3นะครับเพื่อแลกรับเป็นเงินสดในทันทีนะครับโดยราคาขายที่ลูกค้าจะขายบุคคลที่3เนี่ยจะต่ำกว่าราคาที่ลูกค้าซื้อจากธนาคารในขั้นตอนแรกนะครับทั้งนี้ก็เพื่อที่จะทำให้ธนาคารสามารถทำกำไรจากธุรกรรมนี้ได้ตัวอย่างเช่นลูกค้าซื้อโลหะจากธนาคารในราคา 10,000 บาทโดยชำระเป็นงวดในช่วงระยะเวลา1 ปีหลังจากนั้นลูกค้าก็จะขายโลหะนั้นให้แก่ผู้ค้าคนอื่นนะครับที่ราคา 9,000 บาทเพื่อแลกกับเงินสดจากนั้นลูกค้าก็สามารถนำเงินสดที่ได้ไปใช้ตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการโดยในทุกๆธุรกรรมที่ได้กล่าวไปทางสถาบันการเงินอิสลามจะมีบอร์ดชาริอะห์เข้ามาควบคุมการดำเนินงานทั้งหมดนะครับให้อยู่ภายใต้บทบัญญัติของศาสนาอย่างที่ทราบกันการเป็นหนี้ถือเป็นการเข้าไปพัวพันกับความเสี่ยงทางการเงินด้วยเหตุนี้ก่อนที่จะเริ่มเป็นหนี้เราควรมีทักษะบางประการที่
ที่สามารถช่วยให้เราจัดการหนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสอดคล้องกับหลักการของศาสนาอิสลาม ประการที่1ตามที่ศาสนาได้ระบุให้มีการบันทึกหนี้ให้ชัดเจน ผู้กู้จะต้องศึกษาและทำความเข้าใจข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับหนี้สินทั้งหมด เพื่อป้องกันความขัดแย้งและการเข้าใจผิดที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ประการต่อมาผู้กู้จะต้องทำการจัดทำงบประมาณและการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบเพื่อให้สามารถจัดการหนี้ได้และไม่แบกรับภาระหนี้ที่เกินกำลังของตนประการสุดท้ายก็คือการรักษาความสัมพันธ์อันดีและความไว้วางใจกับเจ้าหนี้เพื่อให้ได้มาซึ่งความร่วมมือที่ดีในยามที่เราอาจจะต้องเผชิญกับปัญหาในอนาคตการพัฒนาทักษะเหล่านี้จะช่วยให้การจัดการหนี้ในอิสลามเป็นไปอย่างมีระบบและยุติธรรมรวมถึงช่วยให้ผู้ที่เป็นมุสลิมห่างไกลจากการเป็นหนี้เสีย